กันสนุกด้วยกันฟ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 ันขบวนการฟันน้ำนมสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเช้าที่แสนสดใสแล้วเพื่อนๆล่ะสดใสหรือเปล่าสดใสสุดๆงั้นมาเพิ่มความสดใสด้วยกันเต้นเพลงมาเด็กไทยรักพยัญชนะไทย44ตัวให้เราจำได้ขึ้นใจกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายใหญ่ๆสบายจำง่ายจังขอคนขอละคังงองูจอจานชะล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 ะสนุกจังสนุกจริงชอชิงชอช้างซอโซชอเชอฮ่าฮ่าฮ่าคำกลิ้งยอยิงดอชดาตอบัตตะทอทานสนุกสนานเฮฮาภาษาไทยทอมนโททอผู้เฒ่านอเนนดอเด็กต่อเต่าทอดุนทอทหารเด็กไทยชอบอ่านพยัญชนะไทยทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาลันลันลันลาบินไปมากับพอพึ่งฟอฟ้าพอพานฟอฟันฟอสำเภาเอ้าพวกเราร้องเสียงดังดังโมม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนซอสลาซอฤาษีซอเสืออีก4ตัวที่เหลือคือหอหีบลอจุฬาออ่างอนกฮูกเด็กไทยรักพยัญชนะไทย44ตัวไงเราจำได้ขึ้นใจกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอรักคังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชอยอหญิงดอชดาตอบัตตะทอฐานทอบนโททอผู้เฒ่านอนเนนดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฟอฝาพอพานฟอฟันฟอสำเภาฟอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤาษีสอเสือหอหีบลอจุฬาออ่างอนกฮูกยู44ตัวยูฉันรักจังเลยฮูฮูฮูมาดูมาโดเรมีฟาโซลาด้วยกันมาสนุกด้วยกันมาร้องเพลงมากับพยัญชนะประจำวันพยัญชนะภาษาไทยวันนี้คือใครเขาคือตัวรอรอแปลงร่างเป็นรถยนต์บนท้องถนนเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็มีแต่รถแล้วก็ติด เราจะทำอย่างไรให้รถไม่ติดดี เด็กๆอย่างเราจะช่วยอะไรได้บ้างนะลองคิดดูนะคะ ตอนนี้ไปดูรายการดีๆก่อนแล้วกลับมาพบกันค่ะร้อนอากาศร้อนรอรีบไปขึ้นรอรถแล้วก็รีบเปิดแอร์ให้เย็นร้อนรอดแล้วเราไม่มีแอร์ร่างคงละลายร้องโอ้ทะเลแจ้งงาม ระบฟ้าสวยงามสดใสมองเห็นเรือใบจ้องอยู่ในทะเล
มาพวกเรามารู้จักระวังผู้ใหญ่เตือนให้ฟังเราก็ต้องทำตามเตือนระวังเราก็อย่ารำคาญทุกสิ่งที่เตือนนั้นเพราะหวังดีอย่างเช่นเวลาที่เราเขียนและเวลาที่เราอ่านน่าจะติดกระดาษอยู่ทุกทีจออยู่อย่างนี้ผู้ใหญ่เตือนทุกทีระวังเดี๋ยวสายตาจะเสียระยะจ้องมองต้องให้พอดี1 ศอกอย่างนี้กำลังปลอดภัยแว่นจะได้ไม่ถามหานะครับท่านผู้ชมหรือเวลาวิ่งเล่นริมถนนอย่าได้ซนวิ่งไปวิ่งมาเล่นสนุกสุดหันษาแต่เมื่อรถมาระวังเดี๋ยวโดนชนเล่นห่างๆถนนไว้จะดีกว่าแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องใช้ตามองซ้ายมองขวาให้ดีๆหรือเวลากินขนมสุดโปรดกินอย่างไม่รู้โทษก็ของโปรดของเราทั้งนั้นเลยงำระวังกินหวานมากโรคจะถามหาโรคอ้วนโรคเบาหวานแล้วก็ฟันผุจุ๋ยแปรงฟันด่วนเมื่อมีคนเตือนให้ระวังก็ต้องตั้งใจฟังเพราะเขาหวังดีอันตรายรอบตัวนั้นมากมีดูแลตัวเองให้ดีเริ่มจากระวัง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 สวัสดีค่ะน้องณดาค่ะระวังคือพอหนูจะปั่นจักรยานแม่จะบอกว่าน้องณดาค่ะระมัดระวังนะคะหนูก็จะปั่นอย่างระมัดระวังค่ะถ้าไม่ระมัดระวังเราจะได้รับบาดเจ็บค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมิลลี่ค่ะระวังก็คือเหมือนมีหลุมอยู่ใช่ไหมคะแล้วคนก็ต้องเดินระวังไม่นั้นตกหลุมค่ะต้องระวังถ้าตรงไหนมีทางที่มันไม่ใช่หลุมแล้วก็เดินผ่านหลุมนั้นไปได้ค่ะสวัสดีค่ะน้องเมโลดี้ค่ะระวังคือระวังของแตกรอรถสวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคนได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและรอพยัญชนะประจำวันนี้กันแล้วค่ะวันนี้เราได้รอเรียนรู้ตัวรอมากมายไปหมดเลยพี่เอมก็เลยเลือกอีก1รอมาสนุกกับน้องๆนั่นก็คือรอระบายน้องๆทุกคนชอบระบายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะโดยเฉพาะระบายสีน้ำนี่สีน้ำก็ต้องใช้ผู้กันในการระบายแต่ว่าผู้กันแบบนี้ธรรมดาเกินไปพี่เอมจะชวนน้องๆมาทำผู้กันแบบที่ไม่เหมือนใครกันค่ะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือไม้หนีบแล้วก็สิ่งของต่างๆที่มีอยู่ใกล้ตัวค่ะพี่เอมมีสำลีขนนกแล้วก็ใบไม้แห้งค่ะวิธีการทำผู้กันของเราก็ง่ายนิดเดียวค่ะเราก็แค่เอาไม้หนีบแล้วก็หนีบสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้หนีบสำลีหนีบขนนกแล้วก็หนีบใบไม้เราก็จะได้ผู้กัน3แบบคือผู้กันสำลีผู้กันขนนกและผู้กันใบไม้ค่ะทีนี้ก็มาดูว่า
ผู้กันทั้ง3แบบจะระบายออกมาเป็นยังไงค่ะพี่เอ็มอยากจะระบายท้องทะเลเริ่มจากเอาผู้กันสำลีก่อนเลยค่ะจุ่มสีเอาแปะเลยโอ้โหให้ความรู้สึกนุ่มมากเลยค่ะทีนี้มาลองใช้คู่กันขนนกบ้างดีกว่าลองเป็นสีน้ำเงินจุ่มขนนกลงไปแล้วก็ดูสิคะว่าจะระบายออกมาเป็นยังไงโอ้มีความเป็นเส้นๆคล้ายๆผู้กันที่เราใช้ปกติส่วนสำลีจะเป็นปื้นๆเป็นกลมๆตามแบบทีนี้ก็มาลองคู่กันใบไม้เอาจุ่มสีฟ้าเทอร์ควอยซ์จุ่มเข้าไปจะออกมาเป็นยังไงนะโอ้โหคู่กันใบไม้ชนิดนี้ยากมากเลยค่ะพี่เอ็มเลยว่าพี่เอ็มจะจิ้มแล้วก็จุดจิ้มแล้วก็จุดน้ำทะเลที่ระบายด้วยผู้กันแปลกๆก็สวยไปอีกแบบนะคะน้องๆลองเล่นดูนะคะหนูน้อยนักสะกดสวัสดีค่ะหนูชื่อต้นแก้วค่ะรออะกอรักเราคือคนดังเราคือคนดีเราอยู่หลายที่กับคุณพี่พยัญชนะสระคือเราสระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูลองใช้พวกเราดูเราต้องอยู่กับพยัญชนะสระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูลองใช้พวกเราดูเราต้องอยู่กับพยัญชนะรอเจอกับอะก็อ่านว่าระรออะระรอเจอกับอาก็อ่านว่ารารออาราสระอะสระอาลายังมีคนดังยังมีคนดีพอกันนะวันนี้อารมณ์ดีแล้วค่อยมาดูตอนต่อไปสวัสดีรอแปลงร่างเป็นเรือลำเล็ก เพื่อนๆชอบนั่งเรือไหมครับแหลมคมชอบมากเลย ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนุกกับรอเรือกันต่อครับ รอรักแร้ทุกคนมีรักแร้ต้องรอรักษาความสะอาดรอระงับสิ่งแปลกปลอม รอรีบตื่นแต่เช้ารอรีบตื่นแต่เช้าไปโรง
อนในจินตนาการของฉัน รอเรือ กลายเป็นเป็ดน้อยชื่อมินนี่เพื่อนของหนูให้อาหารมินนี่เล่นน้ำกับมินนี่เดินเล่นกับมินนี่นี่คือมินนี่เพื่อนในจินตนาการของหนูแล้วเพื่อนๆมีเพื่อนอย่างหนูไหมคะการมีเพื่อนเนี่ยทำให้เราอบอุ่นใจกระต่ายว่องไวรักเพื่อนทุกคนนะครับตอนนี้พักสักครู่แล้วกลับมาสนุกด้วยกันต่อนะครับพร้อมหรือยังเรามาเล่นกันมาขอแข่งขอขันกับเกมที่สุดขอคำขอขันแข่งกันอย่างขำขันสวัสดีครับต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วงภารกิจพาน้องออกมาเล่นในรูปแบบซุปเปอร์ฟันน้ำนมพบกับพี่มีและพี่กระต่ายตั้มที่วันนี้เนี่ยพี่กระต่ายตั้มจะมาทำหน้าที่กระโดดให้สมกับเป็นกระต่ายตั้มใช่ไหมครับครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับซุปเปอร์ฟันน้ำนมทั้ง3คนที่จะมาสนุกเราในวันนี้กันก่อนเลยครับ คนที่1น้องหันษาสาวน้อยร่าเริงคนที่2น้องเฟย่าจอมกระโดดคนที่3น้องปันปันเจ้าลมกรดด่านที่น้องๆจะต้องพิชิตในวันนี้คือตะลุยเลข 1-10 ฝ่าเขาวงกฏลึกลับและด่านไฮไลท์ของเราในวันนี้คือกระโดดข้ามรั้วกระดึบลอดสิ่งกีดขวางและสุดท้ายพิชิตเนินสูงกดกริ่งเป็นอันจบเกมเริ่มได้โอเคครับซูเปอร์ฟันน้ำนมหมายเลข1ของเราโอ้โหออกตัวอย่างรวดเร็วเลยนะครับน้องหันษาพุ่งเข้ามาในเขาวงกฏลึกลับเรียบร้อยไม่มีการหลงเลยออกมาจากเขาวงกฏได้อย่างง่ายได้และไฮไลท์ของเราในวันนี้คือกระโดดข้ามรอรั้วแหมผ่านไปได้อย่างง่ายดายเลยแหละครับตามมาด้วยกระดึบลอดสิ่งกีดขวางก็ไม่มีปัญหาสำหรับน้องหันษาแหมมีการกลิ้งตัวโอ้โหแล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็วสูงโอ้โหไวมากดูเขินๆแต่พอเอาจริงแล้วไวมากเริ่มได้ตามมาด้วยซุปเปอร์ฟันน้ำนมหมายเลข2ใช้การกระโดดเหยียบตัวเลขผ่านด่านแรกไปได้นะครับแล้วก็คลานเข้ามาในเขาวงกฏลึกลับของเราสุดท้ายก็ผ่านมาได้แล้วก็ถึงด่านกระโดดข้ามรอรั้วไม่มีปัญหาสำหรับน้องเฟย่าเลยละครับแล้วก็ตามด้วยกระดึบลอดสิ่งกีดขวางแล้วก็พิชิตเดินสูงครับกดกริ่งให้เสียงดังเลยครับกดกริ่งให้เสียงดังโอเคเริ่มได้ซุปเปอร์ฟันน้ำนมคนสุดท้ายวันนี้คือน้องปันปันครับกระโดดย้องแย้งแล้วก็เข้ามาในเขาวงกฏลึกลับสุดยอดจริงๆแล้วก็กระโดดข้ามรอรั้วแบบไม่รอใครเลยครับตามด้วยการกระดึบลอดสิ่งกีดขวางเร็วมากๆมีหัวติดเล็กน้อยแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ครับโอ้โหไม่ทันแล้วพี่จะเป็นลมช่วยด้วยแท็กมือหน่อยเก่งจริงๆสำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่มีพี่กระต่ายตั้มแล้วก็เพื่อนๆซุปเปอร์ฟันน้ำนมทั้ง3คนแล้วพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่เด็กๆบ๊ายบายยิ้มหน่อยบ๊ายบายครับบ๊ายบายนั้นมันเป็นเรื่องง่ายได้ใครโกรธใครใค
รโกรธกันให้อภัยกันนั้นมันไม่ใช่ง่ายๆรักกันนั้นง่ายจริงๆโกรธกันนั้นก็ยิ่งง่ายกว่าให้อภัยยิ่งยากนักหนารักกันดีกว่าโกรธกันใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใครรักใครใครรักกันให้รักกันนั้นมันเป็นเรื่องง่ายได้ใครโกรธใครใครโกรธกันให้อภัยกันนั้นมันไม่ใช่ง่ายๆรักกันนั้นเป็นสุขใจโกรธกันมีแต่คิดทำลายให้อภัยไม่มีใครเสียหายมาสอนหัวใจว่าเราให้อภัยกันดีไหมดีไหมดีไหมลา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 รักกันดีกว่าโกรธกันดีไหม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 ไม่มองกันก็ไม่มีความสุขไม่พูดกันก็ไม่มีความสุขไม่เล่นกันก็ไม่มีความสุข ยังไงก็รักกันดีกว่าโกรธกันนะคะ